วันนี้เราจะมากำจัดสนิมที่ออกยากโดยวิธีง่ายๆ โดยใช้น้ำส้มสายชูและอลูมิเนียม แต่มันทำได้อย่างไร เดี๋ยวมีรายละเอียดเล่าให้ฟัง น้ำส้มสายชูเราก็ใช้พริกน้ำส้มที่ใช้ปรุงรสทั่วไปได้ ส่วนอลูมิเนียมเราก็ใช้แผงซองยาหรือฝาถ้วยโยเกิร์ต จะสังเกตว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเวลาเราพับแล้วมันจะไม่คืนรูปนะวัสดุขึ้นสนิมที่เราจะนำมาทำความสะอาดก็คือกรรไกรอันนี้ซึ่งมีสนิมระดับปานกลางเรามาเริ่มกันเลยน้ำส้มสายชูมันก็คือกรดอะซิติกเจือจางแค่ 5% ที่เหลือเป็นน้ำตอนนี้เราก็จะมาเริ่มขัดกันเลยราดน้ำส้มสายชูบนจุดที่ขึ้นสนิมให้ทั่วกรดอะซิติกจากน้ำส้มสายชูจะทำปฏิกิริยากับออกไซด์ในสนิมเหล็กช่วยให้สนิมหลุดออกนะครับส่วนอลูมิเนียมก็จะทำปฏิกิริยากับออกไซด์ในสนิมเหล็กกลายเป็นอลูมิเนียมออกไซด์ทำให้สนิมเหล็กกลับกลายมาเป็นเหล็กอีกครั้งสิ่งที่ขัดออกมาตอนแรกๆจะเป็นสนิมที่อยู่ผิวๆออกนะแต่พอขัดไปสักพักเนี่ยจะมีเป็นเหมือนน้ำสีเทาๆดำๆอันนี้แหละเกิดจากการทำปฏิกิริยาของอลูมิเนียมกับออกไซด์ในสนิมเหล็กไม่มีพิษอะไรนะเดี๋ยวเราก็ล้างออกถ้าไม่ใช้น้ำส้มสายชูได้ไหมคำตอบก็คือก็ได้ใช้น้ำเปล่าได้ก็ขัดออกเหมือนกันแต่ถ้าใช้น้ำส้มสายชูซึ่งเป็นกรดอะซิติกจะทำให้มันขัดออกง่ายขึ้นอีกก็เหมือนเรามี2แรงช่วยกันนั่นแหละทั้งกรดอะซิติกและอลูมิเนียมช่วยกันเอาออกไซด์ออกจากเหล็กเพราะเราใช้น้ำเป็นตัวกลางในการทำปฏิกิริยาแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าอลูมิเนียมจะทำให้พื้นผิวเหล็กเสียหายเพราะว่าเนื้ออลูมิเนียมมันนิ่มกว่าเหล็กมันไม่ทำให้เนื้อเหล็กเสียหายแน่นอนงั้นเราข้ามไปดูผลลัพธ์กันเลยนี่คือภาพเปรียบเทียบก่อนหลังของการทำความสะอาดสนิมในครั้งนี้นะครับทุกคนลองไปทำกันดูนะครับชุบชีวิตให้อุปกรณ์ที่ขึ้นสนิมภายในบ้านให้กลับมาดูใหม่เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Let me try ขอป้าลองทำพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ